ทุกท่านครับวันนี้กลับมาพบกับคลิปนาหนุ่ยคุยขยะครับในคลิปนี้เป็นแกลลอนนะครับเป็นแกลลอนบรรจุเครื่องปรุงอาหารที่เราไม่ได้ใช้แล้วครับจะนำตัวนี้กลับมาใช้งานกันอีกครั้งครับลดปริมาณขยะพลาสติกนะครับผมทิ้งกันก็คือเป็นมลพิษเป็นมลภาวะของโลกเรานะครับช่วยกันคนละไม้คนละมือนะครับผมโอเคครับติดตามชมกันนะครับจากแกลลอนพลาสติกแกลลอน4 ลิตรครับผม